สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเราเองนะครับผมเราอยู่กันที่หมู่บ้านเมคารามอินทรานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าบ้านของผมจะมีอะไรบ้างแล้วผมใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับตามเลยครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้นะครับเรากับแฟนช่วยกันดีไซน์เลือกพวก reference อะไรต่างๆนะครับทำพวก presentation นะครับไปปรึกษาทีมนะครับก็คือทีม Wolf House นะครับให้เขาช่วยเนรมิตสิ่งที่เราคิดนะครับในบ้านหลังนี้นะครับให้เป็นจริงนะครับผมก็เข้ามาโซนแรกครับผมก็จะเป็นฟอยเย่นะครับผมสิ่งที่ผมทำกันเลยก็คือเราจะต้องมีตู้เก็บรองเท้าต่างๆนะครับเพราะว่าผมจะค่อนข้างใส่รองเท้าเป็นที่สุดท้ายนะครับผมหลังจากแต่งตัวเสร็จทุกอย่างแล้วก็ก่อนออกจากบ้านก็อยากจะเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อเลือกรองเท้าคู่โปรดของผมนะครับผมก็จะเลือกเอาคู่ที่ใส่บ่อยที่สุดมาเก็บไว้ในนี้นะครับจะไม่ได้เป็นแบบโชว์รองเท้าขนาดนั้นเพราะว่าอยากให้มันเรียบร้อยแล้วก็คุมโทนที่สุดแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีนี่ครับหุ่นยนต์นะครับเป็นโรบอทนะครับเอาไว้สำหรับดูหมาโดยเฉพาะนะเพราะว่ากล้องวงจรปิดบางมุมมันอาจจะหลบซ่อนนะครับเพราะว่าหมาของผมเร็วมากถ้าหมาหลุดมาโซนนี้เรียบร้อยครับทุกอย่างอาจจะพังนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีหุ่นยนต์คู่ใจไว้นะครับผมถ้าทุกคนเข้ามาในบ้านของผมนะครับสิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คืออาจจะเป็นแบบกึ่งอาร์ตแกลเล็กๆนะครับผมก็เลือกรูปที่เอามาวางไว้ตอนนี้เป็นรูปชั่วคราวนะครับศิลปะแล้วแต่การตีความนะครับผมทุกคนอยากจะตีความว่ามันคืออะไรก็ลองตีความกันดูครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนสมาร์ทโฮมนะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมคอนโทรลเลอร์ควบคุมแอร์ไฟต่างๆนะครับผมระบบความปลอดภัยในหมู่บ้านนะครับสามารถเช็คได้เลยว่าใครมาที่หน้าหมู่บ้านนะครับหรือว่าเราจะสามารถคุยกับ Security ได้นะครับผมว่าแบบโอเคเราต้องการสิ่งนั้นเราต้องการสิ่งนี้มีคนนี้เข้ามาบ้านมีเกสพิเศษหรืออะไรเงี้ยครับเราสามารถกดโทรจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ระบบการควบคุมพวก motion sensor ต่างๆก็จะอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับและที่สำคัญอันนี้ก็นี่ครับไม่อยากใช้ครับผมทุกคนโอเคเมื่อผมใส่รองเท้าทุกอย่างแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาฟิตแบบเต็มสุดๆแล้วผมก็จะมาเช็คตรงนี้ครับผมว่าวันนี้เราโอเคหรือยังที่จะออกไปด้านนอกนะครับแต่งตัวเป็นยังไงมูดเป็นยังไงอากาศเย็นไหมแต่งตัวเข้ากับเมืองไหมอะไรครับตัวนี้เป็นกระจกนะครับเพื่อเช็ค total look นะครับผมให้เราแบบมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องที่ซ่อนด้วยครับเป็นห้องแห่งความลับนะครับผมไม่มีอะไรครับผม เป็นพวกของที่ไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ว่าหลักๆจะเป็นพวกของทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นไม้ถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในนี้หมดแล้วก็ไม้ปิงปองที่ยังไม่ได้ใช้สักทีนะครับรอเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะครับแล้วก็พวกชุดเครื่องนอนต่างๆอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนมานอนที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่โซน living room ของบ้านนะครับผมเป็นโซนที่ผมใช้ชีวิตค่อนข้างบ่อยนะครับหลายๆอย่างมันจะถูกสร้างมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ผมมากๆนะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนทีวีที่ผมใช้บ่อยมากๆทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าผมต้องใช้เตาผิงผมรู้สึกว่าอากาศที่นี่มันค่อนข้างหนาวมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเวลาหนาวเนี่ยผมจะไม่ค่อย productive นะผมเลยต้องมีเตาผิงนะครับยอครับทุกคน คือเตาผิงปลอมฮะเป็นเตาผิงไฟฟ้าครับผมแค่ต้องการแบบว่ามูดแบบที่เราชอบตอนที่เราแบบว่าเวลาเราดูพวกอินเทอร์เนียดีไซน์ต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่งบ้านเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอินกับเตาผิงไฟฟ้ามากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันให้มูดที่แบบใกล้เคียงกับไลฟ์สไตล์ของผมมากๆครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีทีวีนะครับผมเอาไว้ดูแบบโชว์ต่างๆหรือว่าเล่นเกมกับเพื่อนนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เอาเกมมาตั้งเพราะว่า PS5 มันเป็นสีขาวครับผมจะหลุดโทน ก็ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะครับเป็นโซนโซฟานะครับผมอาจจะมีบินแบกตัวหนึ่งบางทีเราไม่อยากนั่งโซฟาครับเราอยากนั่งแบบสบายๆกับเพื่อนหรือว่าเพื่อนมากันหลายคนเลยครับแล้วก็เจ้าบ้านก็อาจจะต้องมานั่งตรงนี้แทนแล้วก็โซฟาครับผมเป็นที่ที่ผมจะบอกว่านั่งเล่นก็ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะนั่งเล่นสักแป๊บนึงก็จะเริ่มเอาหมอนย้ายปุ๊บเอาขาขึ้นปุ๊บแล้วก็เริ่มดิมไฟแล้วก็นอนส่วนใหญ่ผมจะมาหลับตรงนี้ครับเพราะว่าเวลาผมกลับมาจากทำงานแล้วรู้สึกว่าเหมือนผมไปตามที่ข้างนอกครับไปทำงานไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเรารู้สึกว่าเรายังร่างกายไม่ค่อยสะอาดมากไปเจอนั่นเจอนี่มาเราก็ยังไม่อยากขึ้นไปงีบด้านบนเลยครับก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมรู้สึกว่าโอเคงีบแบบชั่วคราวได้อะไรเงี้ยนี่ครับตรงนี้ครับเป็นโซนที่ผม
ภูมิใจมากๆนะครับจริงๆแล้วตรงเนี้ยครับเป็นใต้บันไดใช่ไหมครับมันจริงๆมันมีพื้นที่ที่เราสามารถใช้สอยได้นะอาจจะเอาโต๊ะหรือเอาอะไรไปวางได้แต่ว่าสังเกตเห็นบันไดไหมครับความโค้งของมันคือมันจะตรงไปในแนวดิ่งเนี่ยครับเรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเด็กให้มันเหมือนกับว่ามีของมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยบางคนเข้าไปมันอาจจะหัวโขกหรืออะไรอย่างงี้ได้กั้น partition โซนนี้ให้มันเป็นโซนแบบว่าตกแต่งไปเลยดีกว่าก็เลยกั้นด้วยกระจกนะครับแล้วก็เอาพวกต้นไม้ต่างๆไปใส่ไว้เพื่อสร้างความเป็นธรรมชาติเบลนเข้ามาในบ้านจะได้แบบรู้สึกว่าโอเคสดชื่นอยู่ใกล้ธรรมชาติตลอดเวลาโอเคครับแล้วก็โซนนี้นะครับผมเป็นโซนที่ผมใช้เวลาค่อนข้างเยอะในช่วงที่อยู่บ้านนะครับผมก็คือโซนฟังเพลงของผมเองนะครับช่วงนี้ผมอินกับการฟังไวนิลมากๆนะครับจริงๆแล้วการฟังไวนิลมันไม่ใช่เหมือนกับว่าการฟังเพลงในลักษณะของแบบ high quality หรืออะไรก็ตามในการทำงานตลอดชีวิตของผมคือทำเพลงมันอยู่กับเรื่องของ high def มาตลอดเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราจะเลือกฟังเพลงเราอาจจะฟังเพลงต่างจากที่เราทำงานก็คือเราเลือกมาฟังไวนิลที่มันมี quality ที่ต่ำลงมาช่วงนี้ที่ฟังบ่อยๆก็จะเป็น Post Malone ครับผมก็คือแผ่นนี้ครับผมแล้วก็จะมีโซนอันนี้นะครับอันนี้ก็คือลำโพงที่ผมชอบมากๆเป็นลำโพงที่ผมอยากได้มานานมากๆแล้วครับมีโอกาสได้มาบ้านใหม่แล้วมันมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเราต้องซื้อตัวนี้แล้วแหละเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับบ้านมากๆเสียงมันอาจจะไม่ได้เท่ากับพวกสตูดิโอมอนิเตอร์แต่ว่ามันเป็นแบบฟีลลิ่งในการฟังอีกแบบหนึ่งคือเหมือนพอเราเป็นโปรดิวเซอร์เราทำงานจริงจังมากๆกับเรื่องเสียงแต่พอเราฟังเราอยากฟังในฐานะของคนฟังครับที่เขาใช้ device อะไรที่มันปกติที่มันไม่ได้แบบเวอร์มากๆอะไรเงี้ยมันเป็นการฟังเพลงจริงที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราฟังเพื่อจับจ้องอะเราไม่ต้องฟังเพื่อวิเคราะห์หรืออะไรก็ตามอันนี้จะเป็นโซนที่ผมใช้เวลาค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ผมเคยบอกไปก็คือผมชอบธรรมชาติมากๆนะครับผมแล้วก็ผมอยากให้ตรงเนี้ยมันเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งอีกมุมหนึ่งแล้วก็ด้านนอกครับมันจะมีเรื่องของสวนนะครับที่ผมแต่งสวนไว้เพราะว่าอยากให้มันรู้สึกว่าคอนเนคกับสวนมากๆแต่มันก็มีบางครั้งหลายๆครั้งที่อากาศเมืองไทยช่วงนี้ครับมันค่อนข้างร้อนมากๆนะครับแล้วก็แสงมันก็จะส่องเข้ามามันจะทำให้บ้านเนี่ยร้อนขึ้นก็จะมีมุมที่ผมมันก็รู้สึกว่าบางครั้งก็อยากจะปิดผ้าม่านนะครับผมให้มันรู้สึกว่าเงียบสงบแล้วก็รู้สึกอากาศเย็นสบายขึ้นมากนะครับผมก็เลยครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านที่ต้องคัสตอมขึ้นมาเฉพาะมากๆนะเพราะว่าเพดานมันค่อนข้างสูงครับแล้วก็กระจกมันจะค่อนข้างยาวขึ้นไปด้านบนเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านของพาซาย่านะครับผมม่านผ้าที่เป็นม่านทึบทุกจุดของผมเองนะครับเป็นผ้าดิมเอานะครับผ้าชื่อโลเนโรนะครับเรื่องฟังก์ชันกันร้อนนะครับเพราะตัวโลเนโรเป็นม่านนวัตกรรมพิเศษที่ช่วยสะท้อนรังสีความร้อนของแดดทำให้บ้านเย็นขึ้นกว่าตึกผ้าม่านทั่วไปครับม่านโปร่งทุกจุดในบ้านของผมนะครับชื่อดิสโก้นะครับวัสดุก็เป็นโพลีเอสเตอร์ 100% เช่นกันครับข้อดีคือไม่อมฝุ่นครับช่วยพรางสายตาในเวลากลางวันแล้วก็กัน UV 50 บวกครับม่านม้วนในบ้านทุกจุดที่ไม่ใช่ฟิตเนสนะครับเป็นรุ่น Black Cloud ครับคุณสมบัติกันแสงได้ 100% เลยนะครับแล้วก็กัน UV ได้ 50 บวกครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่สามารถมองออกไปเห็นสวนได้นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้อากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อนนะครับบางทีผมก็อยากจะปิดม่านลงนิดนึงแต่ว่าก็ยังอยากเห็นสวนอยู่ก็เลยเหมือนกับว่าผมอาจจะปิดแค่ตัวม่านโปร่งปึ๊บเพื่อให้เราเหมือนกับว่าเรายังสามารถเห็นสวนด้านนอกได้ด้วยนะครับยังคอนเนคกันอยู่แต่ว่าข้างนอกก็คือรักษาเรื่อง privacy ของเรานะครับผมก็คือผมเลือกเป็นผ้าม่านของพาซาย่านะครับผมต้องออกตัวก่อนว่าผมเป็นแฟนของพาซาย่าตั้งแต่บ้านหลังที่แล้วนะครับผมก็คือใช้พาซาย่ามาตลอดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนอะไรต่างๆแล้วก็พาซาย่าเนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยด้วยตัวบ้านของผมเนี่ยเหมือนกับว่าแต่ละมุมแต่ละโซนต้องการดีไซน์ที่แตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นม่านที่ค่อนข้างสูงแล้วก็คัสตอมไมซ์ให้มันเข้ากับบ้านมากที่สุดครับทางพาซาย่าเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาในการเลือกผ้าม่านที่ดีแล้วก็เหมาะกับบ้านนะครับก็เรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพต่างๆมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราต้องปรึกษาเขาครับเพราะฉะนั้นการบริการของเขาก็จะค่อนข้างประทับใจเพราะรู้สึกว่าผมต้องปรึกษาตามจุดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับผมใช่พาซาย่าครับผมทุกคนโต๊ะทานข้าวของผมเองนะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่ผมยกมาจากบ้านเก่าครับไม่ได้ซื้อใหม่นะครับผมก็รู้สึกว่าดีไซน์มันยังดีอยู่แล้วผมชอบโต๊ะนี้มากๆตรงมันแบบค่อนข้างโซลิดมากๆครับโซนที่จะใช้เตรียมอาหารจริงๆก็จะเป็นโซนนี้ครับจะเป็นแพนทรีที่
ไว้เตรียมอาหารเตรียมของอะไรต่างๆทุกๆอย่างก็จะมีอยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบเตาปิ้งเตาอบลมร้อนอะไรต่างๆน้ำเปล่าน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรเงี้ยผมก็จะเตรียมจากตรงนี้แล้วก็ไปเสิร์ฟที่ตรงนู้นเลยก็จะค่อนข้างสะดวกทุกๆเช้าผมก็จะลงมาโซนนี้เป็นอันดับแรกก็คือตื่นมาดื่มน้ำเปล่าแล้วก็ทานพวกวิตามินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่ามันมีอะคริลิกกั้นอยู่เพราะว่าผมมีปีศาจตัวนี้ครับผมนี่ฮะปีศาจตัวนี้ครับผมถ้าเกิดปล่อยเขาหลุดมาเขาอาจจะทำลายล้างในสิ่งที่พวกเราพูดไปในตอนต้นตั้งแต่แรกได้นะครับผมก็คือชาลีครับผมนะครับวันนี้ดูเรียบร้อยครับอยู่ต่อหน้ากล้องนะฮะเซตโอเคนั่นแหละครับทุกคนโซนใต้ไอแลนด์ผมก็จะทำเป็นที่วางตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรเงี้ยครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นภูมิแพ้ค่อนข้างบ่อยก็อยากให้บ้านมันปลอดฝุ่นตลอดทุกวันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าใช้เป็นพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้ยังสามารถนั่งทำงานได้ครับก็คือสามารถยกเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็วางแล็ปท็อปนั่งทำงานตรงนี้ได้มีปลั๊กมีอะไรสแตนด์บายไว้ครับแล้วก็หรือว่าจะไปนั่งทำงานตรงนู้นก็ได้นั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นั่งชิลกินพวกขนมอะไรเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็ช่วงนี้ผมชอบนัดกันมาทำพวกเซสชั่นทำอาหารกันเหมือนผมเริ่มหัดทำอาหารกันแล้วก็ให้พี่ๆเขาเข้ามาสอนเลยครับน้องๆก็จะเดี๋ยวมีมาทำคุกกี้ทำพวกแบบเค้กทำอะไรกันก็ใช้เตาอบ อะไรให้มันเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยครับก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขานั่งชิลครับก็ชอบเหมือนกับว่าได้นั่งทำงานไปแล้วก็ชิมพวกอาหารที่เราทำแบบไม่มืออาชีพกันเองเลยครับโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเตาอบอะไรต่างๆนะครับตู้เย็นจิ๋วนะครับไว้สำหรับพวกเครื่องดื่มที่เพื่อนๆมาบ้านก็จะสามารถหยิบตรงนี้ทานได้เลยครับก็คือจะเป็นโซนที่เหมือนเราอยากให้เพื่อนทานอะไรก็เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ครับเตาปิ้งขนมปังอะไรต่างๆอันนี้แฟนซื้อให้ก็เขาเลือกจากดีไซน์เนาะแต่ว่ามันก็ useful อยู่ครับก็ได้ใช้บ่อยอยู่ปิ้งขนมปังกินกันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมใช้บ่อยสุดก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟเพราะว่าตื่นเช้ามาผมก็กินกาแฟเป็นหลักๆครับเครื่องชั่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมดริปกาแฟหรือเปล่านะไม่ครับ ผมเอามาชั่งส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ด หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้เครื่องชั่งดริปกาแฟ ไม่ใช่ดริปกาแฟแน่ๆเลยไม่ใช่นี่ก็จะเป็นทำอะไรฮะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับผมไม่ใช่นะฮะไม่ได้มีดริปกาแฟอะไรทั้งสิ้นนะครับผมใช่นี่ก็จะเป็นซิงค์อะไรต่างๆเครื่องกรองน้ำครับผมแล้วก็พวกนี้จะเป็นโซนแบบแก้วอะไรต่างๆเก็บพวกขนมอะไรต่างๆในนี้ครับผมแล้วก็ตรงใต้ไอแลนด์นะครับก็จะเป็นพวกโซนเก็บของต่างๆอะไรเงี้ยครับพวกเครื่องมือช่างอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในนี้แล้วก็เป็นโซนสำหรับอย่างที่บอกเตรียมอาหารก็จะมีพวกช้อนอะไรต่างๆมีกรรไกรเครื่องปรุงแบบเร็วๆนะครับถ้วยน้ำจิ้มอะไรประมาณนี้ครับอย่างที่บอกโซนนี้มันเอาไว้เตรียมอาหารทุกๆอย่างมันจะต้องจบที่ตรงนี้เพื่อจะได้ทิ้งขยะแล้วก็แยกขยะได้แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ชาลีนอนด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีแอร์ส่วนตัวของเขานะครับตรงนี้ถูกปะใช่ไหมนิ่งเลยใช่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ชาลีสามารถแบบ access ได้แบบว่าบางทีเขาจะมานอนตรงนี้ถ้าเกิดเขาแบบรู้สึกร้อนเขาจะไปนอนตากแอร์ตรงนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเคยพยายามเอาชาลีไปนอนด้วยกันแล้วคือก็ไม่รอดเพราะว่าก็ไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าให้เขาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประตูหมาที่เขาสามารถออกไปฉี่ออกไปไปอะไรของเขาเองได้อะไรเงี้ยครับก็พยายามทำตรงนี้ให้มันซัพพอร์ตเขาที่สุดเขาสามารถออกไปสวนเองได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถกลับเข้ามาได้อะไรเงี้ยใช่ไหมสามารถโชว์ได้ปะตรงนี้ sit High five โอเคตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบผมเรียกว่าครัวไทยแล้วกันเนาะแต่มันก็ไม่ได้ไทยขนาดนั้นเนาะเข้ามาตรงนี้ก่อนเลยครับตรงนี้มันจะเป็นโซนครัวไทยครับแต่ว่ามันจะแอบเบนพื้นที่ของชาลีไปหน่อยครับตรงนี้ก็คือมันจะมีพวกเครื่องให้อาหารอะไรเงี้ยครับตอนแรกๆเราให้แบบแมนนวลแล้วเหมือนกับว่าด้วยเวลาตื่นเวลาทำงานของเราบางทีให้ไม่ตรงแล้วชาลีเหมือนกับว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาเหมือนกินได้น้อยลงอะไรเงี้ยครับก็เลยให้เป็นเวลามากขึ้นแล้วแอบหลอกครับหลอกให้เหมือนกับว่าเวลาที่มันตั้งเวลาแล้วเหมือนกับแอบใส่อาหารเพิ่มแล้วก็ใส่พวกซูเปอร์ฟู้ดอะไรเงี้ยเข้าไปบ้างแล้วก็น้ำพุแมวแต่ว่าชาลีกินจากน้ำพุแมว เป็นหมาแมวนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับผมที่เอาไว้ทำอาหารนะครับผมแต่ว่าได้ทำไหมก็ค่อนข้างน้อยครับอาจจะสังเกตเห็นว่ามีฝุ่นบ้างครับตรงนี้ผมตั้งใจเหมือนกับว่าทำให้มันเป็นกระจกโปร่งแสงไปเลยไม่สามารถแบบปิดทึบได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่แดดลงหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นตรงนี้แดดมันจะลงพอดีครับเอาไว้เหมือนกับว่าถ้าเราล้างพวกภาชนะแบบมือแล้วแบบว่าน้ำมันยังไม่เสด็จมากเราก็สามารถตากตรงนี้ได้เลยสามารถพักให้แห้งตรงนี้ได้เลยมันก็ค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็
นี่ก็จะเป็นพวกแบบเวย์โปรตีนอาหารเสริมต่างๆอะไรครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนี่จะเป็นตู้เย็นที่เหมือนกับว่ามาแบบไว้กินนู่นนั่นนี่ครับพวกอาหารรองท้องในตอนเช้าพวกกาแฟอะไรเงี้ยครับบางทีก็จะสต็อกไว้ในนี้แล้วก็จอที่ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่รู้จะใช้อะไรครับมีเปิดเพลงเต้นกับหมาบ้าง ก็จะสังเกตเห็นนะว่าจะมีพวกต้นสนมาแบบว่าแซมๆมาให้มันเหมือนรู้สึกคอนเนคกับธรรมชาติมากขึ้นตอนแรกจะทำตรงนี้เป็นแบบปิดแล้วรู้สึกว่าทำเป็นแบบเปิดดีกว่ารู้สึกว่ามาปุ๊บแล้วแบบว่ามันยังเห็นด้านนอกได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างตรงนี้มันจะเชื่อมกับรั้วของชาลีมันก็จะสังเกตได้ด้วยว่าชาลีอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับคราวนี้ถัดเข้ามาฟึบก็จะเป็นโซนลอนดี้โซนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีประตูหมาครับผมของชาลีนะครับที่ชาลีจะสามารถ access ออกไปด้านหลังทั้งขยะที่แยกขยะบางส่วนนะครับจริงๆผมเป็นคนไม่เรียบร้อยขนาดนั้นนะพอแฟนแบบทำเราเหมือนกับว่าแยกขยะเบื้องต้นนะพวกแบบว่าเศษกระดาษพลาสติกอะไรเงี้ยก็จะแยกกันแบบชัดเจนก็เป็นระบบมากขึ้นก็ดีครับอันนี้ก็เป็นนิสัยที่ดีครับด้านหลังก็จะเป็นโซนของชาลีครับตอนนี้มันลดน้ำอยู่ครับก็น้ำก็อาจจะเยอะหน่อยจากที่เราเข้ามาดูตอนที่สร้างโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะบ้านมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับพวกโซนต่างๆหรือว่า partition ที่เรากั้นขึ้นมาใหม่เงี้ยจากที่เราเหมือนกับว่าทำ presentation ไปคุยกับทีมอินทีเรียอะไรเงี้ยว่าเราแบบโอเคโซนนี้เราอยากได้แบบนี้ reference แบบนี้สีคุมโทนแบบนี้จริงๆเรามีสเปคที่ค่อนข้างเฉพาะเลยแล้วพอเหมือนกับว่าทีมทำให้มันเป็นจริงอ่ะมันก็สวยกว่าที่คิดนะแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากมันจะคุมโทนแล้วอ่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือมันยังต้องตอบโจทย์อยู่ยังไงก็ตามมันเท่แล้วมันยังต้องใช้งานได้จริงๆอะไรเงี้ยใช้ชีวิตแล้วไม่รู้สึกว่าฉันต้องรักษาบ้านให้มันแบบว่าเนี้ยบตลอดเวลาโอเคเดี๋ยวเรามาที่โซนซักล้างครับผมเป็นคนชอบดูดฝุ่นถูพื้นเนี่ยคืองานถนัดของผมเลยแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือการล้างจานครับล้างได้ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยชอบอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องล้างจานนะผมที่เพิ่งล้างเสร็จนะครับผมนี่จะเป็นสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่าโอเคผมไม่ชอบล้างจานแต่ว่าเครื่องล้างจานมันก็ทำได้ดีครับได้ดีมากๆผมคิดว่ามันสะอาดกว่าเราล้างอีกถ้าเราสมมติว่าทานอาหารเสร็จแล้วเราเคลียร์อาหารเรียบร้อยคือเครื่องล้างจานคือเวิร์กมากๆสำหรับการใช้ชีวิตของผมคือมันสามารถฆ่าเชื้อได้แล้วก็สามารถล้างในอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้มันทำให้ขจัดพวกคราบความมันอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผมมากครับก็จะทำงานหนักหน่อยถ้าอยู่ในบ้านหลังนี้นี่จะเป็นโซนที่เหมือนกับว่าเก็บพวกผ้าอะไรต่างๆที่รอซักแล้วก็อย่างเช่นผ้าเช็ดตัวของชาลีอะไรเงี้ยเวลาออกไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่แฟนเขากำลังฟื้นฟูครับ เพราะว่าสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมันเหมือนมันเริ่มใกล้ตายนี่ก็จะเป็นโซนซักล้างของผมครับตู้อบกับเครื่องซักครับผมกับตู้อบนะฮะตรงนี้จะมีแอบนิดนึงชึบก็จะเป็นพวกน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาซักผ้าอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาล้างจานต่างๆก็จะอยู่ในนี้ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกครับแต่ว่าสามารถซักอบแห้งได้เลยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าต้องการตากผ้าที่มันไม่สามารถอบได้แบบบอบบางจริงก็จะมีราวอันนี้ที่สามารถแขวนเสื้อไว้ชั่วคราวได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมจะเป็นสไตล์แบบว่าซักเสร็จแล้วแบบใส่ได้เลยแต่มันจะมีเสื้อบางตัวที่บอบบางนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนตั้งแต่หน้าบ้านยาวเข้ามาถึงลอนดี้โซนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยครับผมโอเคครับห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องที่ผมเข้ามาเป็นบางครั้งนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะนั่นก็คือห้องฟิตเนสนะครับผมนะครับผมจะพยายามเข้ามาให้ได้สักแบบสัปดาห์ละสัก3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไปคอนเสิร์ตค่อนข้างบ่อยนะครับก็พยายามทำร่างกายให้มันฟิตมันพร้อมที่จะโชว์เต็มที่นะครับประมาณสัก1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับให้มันแบบยืนระยะได้แล้วก็ยังสนุกกับทุกคนกระโดดโลดเต้นได้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์ออกกำลังกายของผมจริงๆมีอยู่ตั้งแต่บ้านเก่าแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็เลยยกมาไว้ที่นี่แล้วก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างพร้อมสามารถเล่นได้อะไรเงี้ยครับสามารถแบบออกกำลังกายได้อันนี้น้ำหนักอันนี้จริงๆผมใช้นิ้วก้อยยกแหละพวกนี้ก็คือก็เดี๋ยวอาจจะต้องอัปเกรดครับยอกที่ผมเล่นนี่นะครับนี่คือน้ำหนักที่ผมเล่นประจำนะครับผมจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะกับตัวผมนะฮะ น้อยสุดครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือห้องเนี้ยผมอยากให้มันแบบว่าโปร่งแล้วยังเห็นแบบพื้นที่สวนเพื่อเหมือนแบบว่าเวลาเราวิ่งเราจะได้แบบว่ารับออกซิเจนเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างที่บอกคือ
ผมเป็นคนเล่นหนักมากๆครับเพราะฉะนั้นพื้นมันต้องซัพพอร์ตกับการที่แบบว่าผมยกขึ้นมาปุ๊บแล้วผมไม่ไหวแล้วผมต้องปล่อยลงไปนะครับผมก็เลยทำเป็นพื้นยางนะครับพื้นยางฟิตเนสนะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นพื้นของ Forament นะครับผม Forament ครับเป็นกระเบื้องยางพาราธรรมชาตินะครับหรือว่าพื้นยางห้องฟิตเนสครับวิธีการดูแลนะครับสามารถปัดกวาดเช็ดถูได้ตามปกติเลยครับแล้วก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือว่าเครื่องขัดพื้นก็ได้ครับน้ำยาสามารถใช้น้ำยาถูพื้นหรือน้ำยาดักฝุ่นได้ทุกยี่ห้อครับยกเว้นน้ำยาล้างห้องน้ำครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมพยายามที่จะเข้ามานะครับผมพื้นที่มันก็จะจำกัดนิดนึงผมเลยต้องมีลู่วิ่งที่มันสามารถพับเก็บได้นะครับผมเพื่อให้เหมือนกับว่าผมสามารถยกออกมาแล้วก็ตั้งวางได้แล้วก็มองไปด้านหน้าแล้วก็เทควิววิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมนี่ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายของผมครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ชั้น2ครับจริงๆบ้านหลังนี้นะครับมีลิฟต์ให้ใช้นะครับผมแต่ว่าเวลาขึ้นชั้น2ก็เดินดีกว่าเนาะเดี๋ยวไว้เราใช้ตอนไปชั้น3ครับโอเคเดี๋ยวไปชั้น2กันครับผมโอเคครับก็ชั้น2นะครับผมเราจะสามารถเทควิวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับผมแล้วก็เทควิวตรงสวนได้ด้วยนะครับทำให้มันแบบรู้สึกว่าเปิดกว้างแล้วก็ค่อนข้างโปร่งนะครับแต่ที่สำคัญนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องพวกความร้อนต่างๆอะไรครับเราเลยต้องติดฟิล์มนะครับผมแล้วก็ฟิล์มที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็น Lamina Co Series นะครับผม Lamina Co Series ฟิล์มบ้านและคอนโดคุณภาพสูงช่วยลดความร้อนจากแสงแดดป้องกันรังสี UV มากกว่า 99% นะครับฟิล์มสีสวยหลากหลายเฉดสีช่วยให้บ้านดูเท่สมาร์ททันสมัยและให้ทัศนวิสัยสบายตาครับผมที่สำคัญนะครับลามิน่านะครับยังรับประกันคุณภาพ7 ปีเต็มเลยนะครับผมฟิล์มกรองแสงรุ่นที่ติดตั้งบ้านผมนะครับคือรหัส Lamina XR 50 SI นะครับเป็นโทนสีฟ้าสดใสลดความร้อนจากแสงแดดได้ถึง 54% ครับแล้วก็ฟิล์มนิรภัยรุ่นที่บ้านผมติดตั้งนะครับคือ Lamina XSCL SRPS4 นะครับผมฟิล์มนิรภัยไม่สามารถป้องกันการแตกของกระจกได้ครับแต่ว่าช่วยชะลอการแตกของกระจกและยึดกระจกไว้ให้เป็นแผ่นนะครับไม่ให้แตกกระจายนะครับช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินจากการโจรกรรมอุบัติเหตุและภัยธรรมชาติได้ครับผมแต่ในขณะเดียวกันนะครับยังมีคุณสมบัติกันความร้อนและ UV ครับโดยนิยมใช้เสริมความปลอดภัยและแข็งแกร่งให้กับกระจกครับเช่นติดตั้งบริเวณราวบันไดกระจกภายในบ้านครับที่ผมเลือกใช้ Lamina เพราะว่าผมยังต้องการความโปร่งความโล่งสบายนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับทำให้เราเหมือนกับว่ารู้สึกว่าบ้านมันค่อนข้างกว้างนะครับแต่ที่สำคัญนะครับยังเห็นด้านนอกแบบโปร่งแสงได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมทำให้เราสามารถเทควิวได้นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบ้านเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมก็ชั้น2นะครับตรงนี้เป็นโถงตรงกลางเนาะแล้วก็มันจะมีห้องทั้งหมด2ห้องนะครับก็คือจะแบ่งเป็นห้องทำงานทั้ง2ห้องเลยโซนชั้นที่2เนี่ยสามารถ access ได้นะครับแขกอะไรก็ยังสามารถเข้ามาได้เพราะว่าเป็นห้องทำงานของผมเองครับตรงด้านหน้าห้องนะครับก็จะจริงๆตรงนี้มันเป็นโซนซักล้างเก่าแต่ว่าผมเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนโซนพวกเก็บพวกเครื่องดนตรีอะไรต่างๆครับก็จะมีพวกลำโพงสำหรับแบบทัวร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีพวกแบบ panel พวกอะคูสติกบอร์ดนะครับในการแบบว่ากันเสียงเผื่อแบบมันไม่พอเราสามารถเอาเข้าไปเพิ่มได้รูปที่แฟนคลับทำมาให้นะครับผมชอบมากก็เลยเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาเดินมาแบบมันจะตกใจไหมว่ามีใครมองอยู่ครับแต่ว่าผมชอบรูปนี้มากๆแล้วก็ผมเอากีตาร์เบสกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยครับมาไว้หน้าห้องแทนเพราะผมรู้สึกว่าอยากให้ในห้องมันค่อนข้างโล่งถ้าจะหยิบใช้ก็ค่อยยกเข้าไปอะไรเงี้ยครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซฟาชิลเล่นๆอะไรเงี้ยครับแบบว่าสำหรับคนที่เหมือนอยากออกมาชิลข้างนอกบ้างเหมือนนั่งทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะพักอยากจะจิบกาแฟอยากจะดื่มเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็จะมานั่งตรงนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญผมชอบตรงนี้เพราะว่าเวลาเรานั่งตรงนี้เรายังสามารถเห็นแล้วก็คอนเนคกับเพื่อนๆด้านล่างได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องทำงานของผมนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แหล่งทำเพลงฮิตครับนี่เป็นห้องทำงานของผมครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมสัญญาณประตูห้องทำงานของผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมน่าจะบิวแบบว่าค่อนข้างใช้เงินเยอะหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆผมบิวค่อนข้างแบบเรียบง่ายมากๆเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้ห้องทำงานมันยังคงเหมือนกับว่าทำงานได้แบบว่าเหมือนอยู่บ้านแล้วก็ปลอดโปร่งครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราบิวแบบจริงจังจริงมันจะต้องปิดพวกกระจกไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าผมก็เลือกเหมือนกับว่าใช้เป็นแบบม่านม้วนแทนอะไรเงี้ยครับคอยปิดเรื่อง privacy ได้นะครับแล้วก็ติดพวก acoustic panel ให้มันเหมือนกับว่าเก็บเสียงไม่ให้มันก้องอะไรเงี้ยครับที่สำคัญยังสามารถ take view สวนได้อันนี้สำคัญมากๆสมมติว่า let's say ว่าเราทำงานตรงนี้ปุ๊บเรายังสามารถ
หันไปเพื่อแบบว่าเทควิวสวนได้อะไรเงี้ยครับทำเพลงมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าการอยู่ในบรรยากาศที่มันค่อนข้างผ่อนคลายมีผลกับเรื่องความ productive มากกว่าการอยู่ในห้องที่ค่อนข้างจริงจังมันจะรู้สึกว่าทำงานอยู่ตลอดเวลาความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญในการทำเพลงมากๆครับเซตอัพของผมก็ไม่มีอะไรมากเลยครับจริงๆผมก็จะค่อนข้างเรียบง่ายครับมีจอมีมอนิเตอร์มีอินเทอร์เฟซแบบง่ายๆเลยครับปกติผมใช้เป็นแร็กนะแต่ว่าแร็กเอาไปทัวร์แล้วก็มีคอมตัวนึงลำโพง MIDI controller ต่างๆอะไรเงี้ยครับพวก push พวกอะไรอย่างงี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยหูฟังกับไมค์อะไรเงี้ยครับที่สำคัญเครื่องฟอกอากาศครับต้องมีทุกที่ครับเรียบง่ายครับทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายที่สุดในการทำงานนะครับผมแล้วก็มีโซฟาสำหรับให้แบบว่าเพื่อนๆสามารถชิลได้แบบสำหรับคนที่อยากอัดกีตาร์ก็สามารถนั่งอัดตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะค่อนข้างสะดวกสบายไม่มีอะไรที่มากันแบบพนักพิงเพราะว่าถ้าเราใช้เก้าอี้แบบปกติมันก็จะติดเวลาเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกทำงานง่ายครับผมโซนด้านในก็จะเป็นพวกโซนเก็บของก็จะเก็บพวกของต่างๆไว้แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับผมจริงๆห้องน้ำนี้ก็แขกก็สามารถอาบน้ำได้ครับสำหรับเผื่อแบบเพื่อนๆมาบ้านอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างพร้อมใครอยากนอนโซฟาก็เชิญเลยครับ ก็เรียบง่ายครับแต่ว่าสร้างสรรค์ผลงานมาแล้วมากมายนะครับผมก็ปล่อยเพลงแล้วนะPaper Planes นะความว่างเปล่านะ อย่าลืมไปฟังกันนะครับอัดที่ห้องนี้ครับถ้าจัดเสียงร้องก็ใช้ไมค์แล้วก็เอาพวกแพนเนลต่างๆมาวางกันนี่ก็เป็นห้องทำงานของผมครับผม โอเคครับทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ชั้น1นะครับมาจนถึงชั้น2พวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในการทำเพลงของเราหรือว่าจะเป็นพวกแอร์ตู้เย็นอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้ใช้ไฟเยอะใช่ไหมใช่ครับทุกคนใช้ไฟเยอะมากๆนะครับผมบ้านหลังนี้ผมดีไซน์ตั้งแต่แรกเลยว่าผมถ้าเกิดสร้างทุกอย่างเสร็จเนี่ยผมจะติดโซลาร์เซลล์นะครับผมเพื่อให้แก้ไขเรื่องเพนพอยต์ของผมคือการใช้ไฟที่ค่อนข้างเยอะครับในตลอดช่วงกลางวันนะครับผมว่าผมต้องเปิดแอร์ให้ชาลีอยู่ตลอดเวลาแล้วผมต้องทำงานอีกห้องนี้ก็เปิดแอร์นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดนะครับผมก็เลยติดโซลาร์เซลล์ครับผมแล้วก็โซลาร์เซลล์ในบ้านนะครับก็คือเลือกใช้เป็นของ Enphase นะครับผมจริงๆหลายๆอย่างนะครับวิศวกรแล้วก็ทีมของ Enphase จะเป็นคนจัดการให้หมดเลยนะครับอย่างที่บอกคือการวัดขนาดหรือว่าการคำนวณต่างๆนะครับหรือว่าการติดตั้งอะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายมากๆถ้าพูดกันภาษาแบบบ้านๆที่สุดเลยคือเริ่มติดตั้งรอใช้งานรออบรมแค่นั้นเลยครับความเรียบร้อยของงานคือผมบินโดรนขึ้นไปดูเรียบร้อยมากๆแล้วก็ทุกๆอย่างอยู่ในเป็นระบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโซลาร์เซลล์เข้ามาสู่การวัดไฟภายในบ้านแผงวงจรกล่องวงจรอะไรต่างๆก็คือจะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะครับออนไลน์นะครับEnphase เนี่ยสามารถออนไลน์แล้วเราสามารถเช็คจากแอปพลิเคชันได้เลยค่าสเตตัสอะไรต่างๆก็อ่านค่อนข้างง่ายอันไหนที่ไม่เข้าใจคือทีมจะให้คำปรึกษาตลอดแล้วทีมก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าถ้าโซลาร์เซลล์ของเรามีปัญหาไม่ต้องรอให้เรามันบอกว่ามีปัญหาเขาสามารถรู้ได้เลยจากออนไลน์นะครับอันนี้ก็คือสะดวกมากๆครับจริงๆแล้วเราได้ดูพี่อู๋สปินไนเราเข้าไปศึกษาแล้วรู้สึกว่าแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วหนึ่งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยโซลาร์เซลล์ของเขาเนี่ยเรื่องความปลอดภัยสูงมากๆน่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วก็คือเรื่องความปลอดภัยความคุ้มค่าเป็นหลักบ้านหลังเก่าของเรานะครับก่อนที่จะย้ายมาที่นี่คือจริงๆแอร์น้อยกว่านี้ครับแต่ว่าค่าไฟเนี่ยสูงมากๆเพราะว่าด้วยเหมือนการวิธีการใช้งานไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าบ้านเราสามารถ produce ผลิตพลังงานสะอาดเองได้อะไรเงี้ยบวกกับเรานะครับได้ไปดูพี่ๆที่เหมือนกับว่าติดโซลาร์เซลล์แบรนด์นี้นะครับแล้วเรารู้สึกชอบมากๆกับระบบต่างๆหลังบ้านของเขาอุปกรณ์ความทันสมัยคุณภาพของวัสดุหรือว่าคุณภาพของ Product นะครับก็คือเยี่ยมมากๆครับผมโอเคครับห้องต่อไปนะครับผมเป็นห้องทำงานของแฟนผมเองนะครับเพราะว่าผมโดนยึดห้องที่ใหญ่กว่านะครับผมมาทำงานนะฮะก็คือห้องนี้เป็นห้องทำงานครับแต่ว่าผมได้ใช้ก็คืออาจจะได้เข้ามาถ่ายรูปนิดนึงครับผมก็เลยเหมือนกับว่าเขาบิวเพื่อให้เป็นเหมือนห้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับผมตรงนี้ก็จะมีลิมโบไฟฟ้านะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือสามารถแบบถ่ายแบบง่ายๆนะครับผมอาจจะแบบจะถ่ายสไตล์สัก 2-3 สไตล์อะไรเงี้ยเป็นลุคแบบว่าเป็นพอร์เทรตอะไรเงี้ยก็ถ่ายได้นะครับผมก็กางลิมโบลงมาฟึบได้ง่ายๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าโซฟานั่งชิลอะไรเงี้ยได้ครับเผื่อแบบเพื่อนๆมาถ่ายกันอะไรเงี้ยมีบ้านแมวนิดนึงแล้วก็นี่เป็นโต๊ะทำงานของแฟนฮะเขาก็จะทำงานห้องนี้เป็นหลักๆนะผมก็จะแอบมาเล่นกับแมวบ้างนอกจากห้องทำงานแล้วตรงนี้ก็จะมีแก๊งแมวจรนะครับผมโหลตรงนี้เป็นห้องที่ผมบิวขึ้นมาเพิ่มเติมนะก็คือเป็นห้องแมวนะครับผม
โอ้ยฮารุแมว2ตัวก็ชื่ออันนี้ฮารุครับแล้วก็คิติโกะเป็นแมวจรที่เหมือนแฟนเลี้ยงมาแบบนานมากแล้วครับแมวจรนะนี่ก็แมวจรครับแต่ว่าฮารุเนี่ยเป็นแมวที่ตอนที่ผมมาซื้อโครงการเมคารามินทาก็คือเหมือนกับว่าผมกำลังเริ่ม build interior แล้วก็บ้านก็ยังแบบว่าก่อสร้างอยู่อะไรเงี้ยนี่เป็นแมวส้มตัวเดียวที่เหมือนกับว่าเข้ามาในบ้านผมแล้วก็มาทำความสนิทกับผมอะไรเงี้ยทำความรู้จักแล้วก็อยู่ตลอดเวลาผมมาแบบเช็คบ้านเช็คพวกแบบบิวอะไรเงี้ยฮารุก็จะแบบมาตลอดอะไรเงี้ยเป็นแมวจรที่เหมือนกับว่ามาจากไหนไม่รู้อะไรเงี้ยแต่มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้รู้แล้ว ผมก็เลยเก็บมาเลี้ยงครับก็เหมือนกับว่าคือตอนเนี้ยฮารุกับคิติโกะยังเข้ากันไม่ได้เพราะว่าคิติโกะอยู่ตัวเดียวมาตลอดฮารุก็เป็นแมวจรมาก่อนอันเนี้ยเพิ่งได้มาอยู่บ้านหลังนี้คือตอนแรกผมเอาไปฉีดวัคซีนแล้วก็แบบว่ากักตัวนู่นนั่นนี่มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนเนี้ยเพิ่งได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันก็เลยเหมือนต้องกั้นโซนไปก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเริ่มสนิทกันมากขึ้นและเริ่มไม่ค่อยขู่กันแล้วนี่ก็จะปล่อยออกมาเป็นรอบๆให้เหมือนเขาคุ้นชินกลิ่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็จะมีรอบในแต่ละวันที่จะปล่อยเขาออกมาชิลในห้องโล่งๆอะไรเงี้ยครับก็สลับกันอยู่ตอนนี้ยังไม่สามารถปล่อยออกมาได้เช่นเคยก็จะมีพวกห้องน้ำครับนี่ครับก็คือห้องน้ำไว้แบบถ้าคนมาถ่ายรูปก็สามารถเข้ามาแบบว่าใช้ห้องน้ำตรงนี้แทนอะไรครับนี่ก็จะเป็นห้องทำงานครับอีก1ห้องนะครับห้องทำงาน2ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น3นะครับผมเดี๋ยวชั้น3ผมจะ access lift ให้ดูนะครับเพราะว่าลิฟต์เนี้ยจริงๆแล้วใช้ได้ทุกชั้นเลยแต่ว่ายกเว้นชั้นบนสุดนะครับจะแบบค่อนข้างเป็น private zone ก็คือต้องสแกนใบหน้าเท่านั้นถึงจะขึ้นไปได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนที่จะสามารถขึ้นไปด้านบนได้ก็จะมีแค่เฉพาะเจ้าบ้านนะครับผมที่จะต้องสแกนหน้าขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันครับผมนะครับ Thank you. โอเคครับเจอกันชั้นบน Thank you. Thank you. โอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น3นะครับผมที่ผมบอกว่ามันเป็นลักษณะกึ่งๆเหมือน penthouse นะครับผมก็คือสมมติเราขึ้นลิฟต์มาเลยเนี่ยสมมติว่าออกจากลิฟต์มาเราจะมาอยู่ที่ walk-in closet ก่อนนะครับกับตรง master bathroom นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสะดวกตรงเหมือนกับว่าเวลาเราไปทัวร์กลับมาเราแบบค่อนข้างไปเจอโลกภายนอกมาเราอาจจะเจอฝุ่นเจอสิ่งสกปรกมาสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือขึ้นลิฟต์มาแล้วก็เข้ามาที่ห้องแต่งตัวถอดเสื้อผ้าทำนู่นนั่นนี่อาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเข้าห้องนอนนะครับก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับเดี๋ยวเข้ามาดู walk-in closet ของผมว่ามีอะไรบ้างครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น walk-in closet ของผมนะครับก็คือหลักๆไว้เก็บพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆกระเป๋าเดินทางแล้วก็พวก accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นสร้อยแหวนต่างหูอะไรต่างๆก็คือผมจะแต่งตัวในห้องนี้เลยครับผมก็จะมีหลักๆก็จะมีพวกตู้เสื้อผ้าที่เป็นตู้ใสนะครับผมก็จะไว้พวกเสื้อผ้าที่เป็นคุมโทนเพราะว่าผมชอบแต่งตัวแบบคุมโทนอยู่แล้วจะเป็นสีแบบดำขาวเบจน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็จะอยู่ในนี้ส่วนเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าสีก็จะรู้เลยว่าจะต้องใช้เป็นตู้นี้ครับผมแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าจิปาถะที่เราเอาไว้นี่ก็จะเป็นไอแลนด์ตรงกลางก็คือจะเก็บพวกอ c เซสซอรีต่างๆที่ผมใส่บ่อยๆนะครับเป็นพวกสร้อยแหวนแว่นที่ชอบเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยครับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นของแฟนนี่คือโซนของผมนะครับแต่ก็จะมีการหยิบยืมกันบ้างอะไรเงี้ยครับตามแต่โอกาสครับกล้องต่างๆที่ไม่ได้เอามาไว้ไม่ได้ใช้ก็จะเอามาเดคอเรทให้มันดูแบบสวยงามอะไรเงี้ยครับนี่จะเป็นตะกร้าผ้าที่แยกแบบขาวดำอะไรเงี้ยครับเวลาถอดเสื้อผ้าสีดำก็จะใส่ในนี้ผ้าขาวก็จะใส่ในนี้พออาบน้ำเสร็จเนี่ยครับก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่ผมมาเหมือนกับว่าแอพพลายพวกครีมต่างๆอะไรครับก็จะอยู่โซนนี้หมดเลยก็จะเป็นแบบพวกกระจกได้เป่าผมที่หนีบผมน้ำหอมอะไรครับแบบง่ายๆจริงๆโซนนี้ก็คือผมใช้กับแฟนผมให้ทายเล่นๆว่าของผมสีไหนครับถูกครับของผมสีชมพู นั่นคือผิดเพราะว่าผมซื้อนานแล้วมันยังไม่มีสีดำนะครับของแฟนก็เลยเป็นสีดำแทนผมเป็นสีชมพูนะครับผมใช่นี่ก็จะเป็นการใช้ชีวิตของผมหลักๆนะครับผมกินแคร์รูทีนอะไรต่างๆครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่มันมีความชื้นค่อนข้างเยอะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำครับห้องอาบน้ำแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมจะบอกเลยว่ามันโคตร useful ครับเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าวันหนึ่งของเราเนี่ยคือแบบว่ามันจะมีความชื้นในห้องในบ้านเราเยอะมากๆและการที่มีความชื้นมากจนเกินไปมันทำให้เกิดเชื้อราและภูมิแพ้ผมซีเรียสเรื่องเชื้อราและภูมิแพ้มากเดี๋ยวผมจะลองเทน้ำให้ดูและนี่ก็คือห้องน้ำห้องอาบน้ำของผมนะครับ Master Bathroom นะครับทุกคนดูน้ำที่อันนี้แค่ในระยะเวลาแป๊บเดียวนะนี่คือความชื้นในอากาศของเราครับเยอะมากๆอ่ะคือมัน Amazing มากๆที่ผมแบบคือวันหนึ่งก็คือประมาณ2 รอบอะไรนะครับสุดยอดมากๆโอเค
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Master Bathroom ของผมนะครับนี่ก็คือที่ผมใช้อาบน้ำทุกวันนะครับแปรงฟันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบอ่างล้างหน้านะครับเป็น His and Her นะครับผมก็จริงๆได้ใช้ไหมโซนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมก็จะใช้โซนนี้เป็นหลักๆแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยครับอ่างนะครับผม อันนี้เป็นอ่างที่ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะครับคือผมใช้ไปแค่1 รอบเท่านั้นนะครับในการแช่อ่างไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ชอบการแช่อ่างนะครับมันเป็นเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาแช่ครับผมต้องรีบอาบน้ำให้เร็วที่สุดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนใช้นะครับผมอ่างนี้นะครับก็บิวมาเพื่อแฟนนะครับผมจริงๆมีมากับโครงการของเมคารามินทาอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงนี่ครับชักโครกนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โครงการให้มาอยู่แล้วนะครับผมชักโครกไฟฟ้านะครับเป็นสุขภัณฑ์แบบไฟฟ้านะครับผมก็ค่อนข้าง useful มากๆครับสะดวกสบายครับนี่ครับเป็นโซนชาวเวอร์โซนของผมครับก็เป็นที่ผมอาบน้ำประจำนะครับผมทุกคนจะเห็นว่ามันมีสีดำอยู่ทุกที่ครับใช่ครับอันนี้เป็นโซนที่ผมใช้เวลาผ่อนคลายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มากกว่าการไปแช่อ่างนะครับนี่ก็จะเป็นโซนอาบน้ำของผมเองครับผมเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคครับผมต่อไปเป็นโซนทีวีของผมนะครับหรือว่าเป็น Movie Zone นะครับผมก็โซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ผมจะเคลียร์งานทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วครับอาบน้ำให้สบายตัวนะครับแล้วก็มานั่งดูซีรีส์ตรงนี้นะครับหรือว่าดูหนังตรงนี้ครับอันนี้เป็นโซนที่แบบผมแบบชอบมากๆเพราะว่าผมจะชอบดูหนังให้แบบรู้สึกง่วงแล้วค่อยเข้าไปนอนนะครับก็โซนนี้นะครับจะมีพวกตู้ที่เหมือนกับว่าเก็บพวกหนังสือบางส่วนครับแล้วก็ถ้วยรางวัลต่างๆที่เหมือนกับว่าวงได้รางวัลของแบบว่าตามรายการต่างๆตามแบบสื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเลือกมาวางบางส่วนที่เหมือนกับว่ายังคุมโทนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็หนังสือที่ชอบนะครับช่วงนี้ชอบดูมากๆครับแล้วก็มีเก็บของไว้นะครับจริงๆตู้เนี่ยครับมันก็จะเลื่อนได้ครับผมฟึบถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้มันก็จะเป็นสามารถชงกาแฟดื่มได้อะไรเงี้ยครับตอนเช้าเผื่อแบบไม่อยากลงไปอะไรเงี้ยครับจะมีมินิบาร์ตรงนี้ครับ มินิบาร์ที่ไม่มีอะไรครับเพราะยังไม่เคยกินของข้างบนนี้สักทีนึงนะครับแต่ว่าตู้เย็นก็เสียบไว้เปลืองไฟครับแต่ไม่เป็นไรมีโซลาร์เซลล์นะครับก็ผมก็จะเปิดฝั่งนี้ไว้เพราะผมชอบนะถ้าเบื่อพวกถ้วยรางวัลก็ปิดครับเลี่ยน เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้วยรางวัลก็เป็นสิ่งที่ดีครับหมายความว่าเป็นกำลังใจในการทำผลงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือการโฟกัสที่เป้าหมายต่อให้เราจะไม่ได้มีใครเห็นหรือว่าเราไม่ได้รับรางวัลอะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เรายังต้องทำอยู่ก็คือผลงานนะครับผมคิดว่าศิลปินทุกคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันว่าถ้วยรางวัลมีความจำเป็นไหมอาจจะไม่แต่ว่ามีผลกับการทำงานไหมนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นทีวีที่ผมพยายามที่จะทำให้รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับโรงหนังมากที่สุดนะครับให้รู้สึกว่าปิดม่านเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดิมไฟลงทุกอย่างแล้วก็แสงสว่างโฟกัสที่จออย่างเดียวเลยครับก็จะแบบค่อนข้างเต็มตาเพราะว่าแบบตั้งใจมาให้มันเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็ทั้งฟอครับจะมีอยู่ทุกที่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เหมือนกับเก็บของเล็กๆน้อยๆครับที่สำคัญผมจะชอบหยอดของที่แฟนคลับให้มาบ้างครับแบบที่มันสำคัญกับผมมากๆก็คืออย่างอันนี้มันเป็นเรียกว่ากรอบรูปมีรูปที่แบบว่าแฟนคลับทำให้ในช่วงที่แบบว่ายังไม่เป็นที่รู้จักครับผมรู้สึกว่ามันมีความหมายกับผมมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าอยากเอามาวางไว้ตรงนี้อะไรครับก็เป็นโซนที่แบบว่าค่อนข้างโอเคครับแล้วก็มีพวกโคมไฟไว้สำหรับวันที่ไฟดับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะดับจริงๆโซนเนี้ยนอกจากมันเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วมันยังทำให้เราทบทวนตัวเองอะไรหลายๆอย่างได้ดีอย่างที่ผมบอกผมเกริ่นเรื่องของพวกถ้วยรางวัลอะไรต่างๆมันเป็นเหมือนการแรปอัพชีวิตในทั้งวันเหมือนกับว่าเราทำอะไรมาแล้วเรากลับมามองสิ่งที่เราทำสำเร็จเรามองเป้าต่อไปเรามองถึงความสำเร็จเรามองถึงคนที่ซัพพอร์ตเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องพักผ่อนคือทุกอย่างต้องถูกเคลียร์ชะล้างให้หมดจนมาถึงห้องนอนครับแล้วก็ที่สำคัญครับห้องสุดท้ายของเราวันนี้ครับก็คือห้องนอนของผมเองครับที่ผมพักผ่อนน้อยนิดครับผมห้องนอนของผมเองครับก็จะเป็นเตียงที่ผมนอนประจำนะครับผมจะนอนตรงนี้นะครับคนอาจจะสังเกตเห็นว่ามันมีทีวีอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าถามว่าผมได้ดูไหมก็ไม่เพราะว่าจริงๆผมพยายามลดการ distract
ให้มากที่สุดในการนอนผมจะแบบดูทีวีให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาในนี้เพื่อให้มันพร้อมสำหรับการนอนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับการพักผ่อนของผมมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าผมมีเวลาพักผ่อนที่จำกัดผมต้องนอนให้ได้อย่างเต็มที่แล้วต้องเข้าสู่แบบโหมด deep sleep ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราต้องการฟื้นฟู energy สำหรับงานในวันต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับสังเกตจาก built in ผมจะไม่ build ค่อนข้างเยอะครับจะ build ให้น้อยที่สุดเพื่อลดฝุ่นลดลายฝุ่นอะไรต่างๆสำคัญมากๆแล้วก็ม่านของพัทยาเนี่ยคือแบบว่าเขาป้องกันเรื่องลายฝุ่นได้ดีมากๆครับและที่สำคัญครับเตียงที่ผมเลือกใช้นะครับผมเลือกใช้เป็นของ Ansil นะครับผม Ansil เนี่ยมีคุณสมบัติจุดเด่นของฟูกนะครับอยู่ประมาณ5ข้อนะครับ1คือเป็นฟูกสตริงนวัตกรรมโครงสร้างใหม่ครั้งแรกของโลกครับและได้รับรางวัลระดับโลก CES Award แล้วก็ Red Dot นะครับผม2เป็นครั้งแรกของฟูกนะครับที่สามารถปรับระดับความนุ่มแน่นได้ตามต้องการถึง10ระดับนะครับด้วย Smart Controller นะครับ3โครงสร้างถูกออกแบบให้ปลอดภัยลายฝุ่น 100% เลยนะครับและสามารถล้างทำความสะอาดง่ายด้วยครับ4น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่ายวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม5หมดปัญหาฟูกยุบตัวในอนาคตนะครับเพราะว่า Ansil เนี่ยเขารับประกันโครงสร้างถึง10 ปีเลยนะครับผมเตียงของ Ansil ไม่ใช่ Spring ครับ String not Spring นะครับผมที่ผมชอบสุดๆไปเลยแล้วผมแบบรู้สึกว่าเนี่ยคือสวรรค์สำหรับการพักผ่อนของผมคือเขาสามารถปรับระดับได้เขาเป็นเส้นใยสตริงนะครับคือแบบว่าเราสามารถปรับระดับความอ่อนนุ่มด้วยคอนโทรลเลอร์นี้ได้ครับผมทำให้ผมสามารถนอนแบบนุ่มแล้วก็ซัพพอร์ตได้ด้วยครับก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับโคมไฟจุดชาร์จต่างๆอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันจะเรียบง่ายแล้วก็น้อยที่สุดเพราะว่าผมไม่ต้องการให้มันมีฝุ่นอะไรเงี้ยครับเพราะถ้าเกิดเราอยากรับแสงธรรมชาติผมสามารถเปิดตรงนี้ได้ในวันที่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยากรับแสงธรรมชาติบ้างอะไรครับแล้วก็ม่านก็สามารถเปิดรับได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวของระเบียงซึ่งผมไม่ค่อยได้ออกไปหรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นวิวที่ดีครับเพราะว่าตรงเนี้ยแสงธรรมชาตินะครับจะลงตรงนี้พอดีคือผมเลือกบ้านหลังเนี้ยครับให้แสงตรงเนี้ยสามารถลงได้พอดีแต่ว่าแสงตรงสวนน่ะจะเป็นแสงแค่ช่วงบ่ายซึ่งมันจะพอดีมากๆสำหรับการเหมือนกับเปิดเพื่อระบายอากาศเปิดเพื่อระบายการฆ่าเชื้ออะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนทีวีซึ่งผมจะไม่ได้ใช้แต่ว่าเปิดไว้เป็นเหมือนแบบอาร์ตแกลอะไรเงี้ยครับแต่สิ่งที่ผมจะได้ใช้จริงๆก็เป็นห้องในนี้ครับก็คือมันไม่เชิงเป็นห้องลับหรอกแต่ว่าเหมือนกับว่าตรงนี้ผมบิวให้มันเป็นห้องน้ำที่เหมือนกับว่าสามารถ access ได้เร็วๆเพราะว่าเวลาเรานอนตื่นมาแล้วแบบบางครั้งเราปวดฉี่หรืออะไรเงี้ยเราสามารถแบบไม่ต้องเดินเข้าไปที่ห้องน้ำหลักอะไรเงี้ยครับก็จะบิวเป็นประตูที่สามารถเปิดปิดได้ทั้ง2ทางนะครับโดยที่ไม่มีกรอนครับตรงนี้ผมก็จะเอาไว้เก็บพวกแบบของต่างๆก็ที่สำคัญตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำครับที่สามารถแบบใช้ได้อาจจะแปรงฟันล้างมืออะไรเงี้ยครับฉี่นู่นนั่นนี่ทำธุระส่วนตัวแล้วก็เข้าได้ง่ายเล็กแค่แบบพอใช้อะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นห้องนอนของผมครับทุกคนคราวนี้ในบ้านของพวกเราหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกไปดูโซนที่ผมได้ค้นพบอาชีพใหม่ของผมเองนะครับก็คือการเป็นคนสวนนะครับผมเราไปดูสวนที่เราบิวมาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมชาติมากที่สุดทำให้ผมรู้สึกคอนเนคกับโลกมากขึ้นครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนครับผมนี่ก็จะเป็นสวนของเรานะครับที่ผมตั้งใจทำมากๆนะครับก็ดีไซน์ของสวนจริงๆออกแบบมาตั้งแต่เป็นทีมบูฟเฮาส์ครับแล้วก็ให้คุณไบค์กับคุณบีชมาทำให้ต่อนะครับผมเป็นโซนที่ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งน่าจะได้ใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราพยายามทำให้มันเหมือนกับว่าธรรมชาติที่สุดแล้วผมเป็นคนที่ชอบแบบต้นสนมากๆเวลาผมไปแบบพักต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมจะชอบแบบต้นสนมากๆก็เลยรู้สึกว่ายกต้นสนมาไว้ที่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามทำให้มันได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลามีแบบแพนเนลน้ำตกอะไรเงี้ยครับผมบ้านหลังอื่นๆอ่ะไทยที่เป็นอีก type นึงเนี่ยเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำแต่ว่าของผมเนี่ยด้วยความที่มันมีพื้นที่ประมาณหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าผมทำสระว่ายน้ำน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น ก็เลยรู้สึกว่าทำเป็นโหมดชิลดีกว่าจะได้แบบว่าเทควิวได้ด้วยอะไรเงี้ยทำเป็นแบบเหมือนกับต้นสนจะสังเกตว่าจะมีสนหลายจุดมากๆแล้วก็เป็นสนพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมจะมีพุ่มไม้พันไม้อื่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีมุมที่เป็นแบบว่าระบบน้ำหมุนเวียนครับระบบน้ำวนก็คือตรงนี้ครับซึ่งอีกแล้วครับผมก็จะมีบินแบบ outdoor ครับสามารถแบบว่านั่งชิลได้ถ้าเกิดแบบว่าไม่กลัวตกน้ำนะครับก็สามารถแบบนั่งชิลอะไรเงี้ยแบบกับเพื่อนๆได้แบบมีโต๊ะแบบว่าปิ้งแบบว่าเตาหมูกระทะอะไรเงี้ยปิ้งได้แล้วก็นั่งฟังเสียงน้ำ
มีม่านแบบละอองน้ำอะไรครับค่อนข้างชิลแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ผมชอบมากๆก็คืออันนี้คือเป็นพาเนลแบบว่าเป็นเหมือนน้ำตกอะครับมันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่ามันชิลมากๆแล้วก็เป็นจุดที่สวยสำหรับผมนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตกที่ดีไซน์ไว้ครับแล้วก็อันนี้มีการใช้กระเบื้องตรงพาเนลหลักๆก็คือตรงนี้นะครับก็คือผมใช้เป็นของดีเซนนะครับผม กระเบื้องดีเซนนะครับเป็นกระเบื้องปูภายนอกที่ทนทานนะครับคุณภาพระดับไฮเอ็นด์ครับผมดีไซน์สวยในสไตล์หินธรรมชาติครับรับประกันไม่เกิดเชื้อราแน่นอนครับในเนื้อกระเบื้องนะครับตลอดอายุการใช้งานครับผมเป็นกระเบื้องพอร์ชเลนครับเนื้อกระเบื้องทนทานแข็งแรงเหล็กขูดไม่เป็นรอยมีทั้งแบบใช้ปูพื้นและผนังครับสำหรับกระเบื้องพื้นสามารถใช้เป็นกระเบื้องโรงจอดรถได้นะครับเพราะรับน้ำหนักได้เยอะมากๆครับผม กระเบื้องของบีเซนเนี่ยเป็นคุณภาพค่อนข้างสูงครับไม่เกิดเชื้อราแน่นอน แล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีให้เลือกหลากหลายแบบครับผมแต่ที่ผมเลือกมาเนี่ยค่อนข้างเข้ากับผมใช่ไหมฮะเป็นสีแบบออกแบบโทนเป็นหินดำอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างให้ฟีลเหมือนแบบอยู่น้ำตกจริงๆอยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็ขอบคุณบีเซนด้วยครับผมโซนนี้พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็พวกลานจอดรถต่างๆนะครับผมนี่จะเป็นแบบพวกโต๊ะแคมปิ้งอะไรเงี้ยครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแบบยาวๆเลยครับนี่เป็นม่านน้ำตกที่เหมือนจะสังเกตดีๆมันจะเป็นละอองน้ำเพิ่มความเย็นให้กับบ้านครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกพันธุ์สวนพันธุ์ไม้ที่เหมือนกับว่าทางทีมสวนเลือกมาให้นะครับเป็นต้นโอลีฟให้ทายครับทุกคนอันนี้อายุเท่าไหร่ครับทีมสวนเขาบอกว่าอันนี้อายุ300 ปีครับผมทุกคนเชื่อไหมลองไปรีเสิร์ชกันดูนะครับต้นโอลีฟนะครับก็อันนี้เป็นต้นล่ำซ้ำผมรู้แค่2ต้นนี้นอกนั้นผมไม่รู้เลยผมก็จะมาคอยแบบรดน้ำอะไรเงี้ยครับไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ที่จอดรถก็จริงๆจอดได้3คันนะครับผมก็จะใช้อยู่เนี่ยประมาณ3คันมีรถตู้อีกคันหนึ่งครับก็จะใช้หลักๆในการทัวร์ครับผมแต่ว่าคันที่ผมอยากจะใช้ให้บ่อยที่สุดมันคือคันนี้ครับไม่ใช่2-3คันนี้แต่อย่างใดครับก็คือคันนี้ครับผมอยากจะใช้ทุกวันเลยครับผมเพราะว่าผมเป็นคนรักในความเร็วครับผมจริงๆมันเป็นทางสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เอาไว้สำหรับเหมือนกับว่าลากกระเป๋าเดินทางได้ครับผมแต่ว่าใช่ครับทุกคนก็วันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเยี่ยมชมบ้านของผมนะครับกับโครงการเมคารามอินทรานะครับเป็นบ้านที่ผมเพิ่งซื้อล่าสุดเลยนะครับผมหลังจากใช้ชีวิตอยู่ที่เดิมมาสักพักหนึ่งครับแล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่นี่มากๆนะครับผมที่เลือกโครงการเมคารามอินทรานะครับเป็นบ้านของเราเองครับก็เพราะว่าโครงการเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงเพราะว่ามีแค่23ยูนิตทุกคนลองนึกภาพโครงการหมู่บ้านที่มีแค่23ยูนิตคือแน่นอนว่ามันจะไม่พลุกพล่านเนาะทราฟฟิกจะไม่ติดแน่ๆแล้วก็มี privacy ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือบ้านเป็นสไตล์ modern luxury คือดีไซน์ของบ้านดีมากแบบมากๆการออกแบบพื้นที่ภายในบ้านนะครับตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมีทั้งหมด3ชั้นนะครับผมแล้วก็อย่างบ้านผมเนี่ยจะเป็น390ตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอยการใช้งานภายในบ้านสะดวกก็คือสามารถแบ่งห้องทำงานแบ่งห้องนอนทุกๆอย่างได้ตามใจชอบเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบ้านมาพร้อมลิฟต์ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกกับบ้าน3ชั้นแล้วก็เวลาขนของอันนี้เห็นภาพได้ชัดมากๆว่ามันจะสะดวกมากๆครับผมแล้วก็ทำเลโครงการเดินทางสะดวกเชื่อมสู่เมืองทางด่วนรามอินทราครับผมแล้วก็ออกนอกเมืองด้วยถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็วัสดุที่โครงการมอบมาให้เป็นวัสดุพรีเมียมล้วนๆครับเมื่อเทียบกับโครงการอื่นที่เคยไปดูมาแล้วก็ได้ทราบแบ็กกราวด์ของโอนเนอร์นะครับและหุ้นส่วนแล้วก็ Developer ที่ทำโครงการนี้นะครับเขาเป็นสถาปนิกครับวันที่ผมเข้ามาดูโครงการแรกๆคือทางโอนเนอร์เข้ามาดูงานเองแทบทุกวันนะครับสังเกตเห็นได้ถึงความใส่ใจมากๆนะครับแล้วก็ดีเทลคือเก็บเนียนมากๆนะครับเขาเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ยังทำธุรกิจหลายประเภทนะครับรวมทั้งธุรกิจวัสดุก่อสร้างเองด้วยนะครับผมยิ่งมีความมั่นใจในตัวของโอนเนอร์แล้วก็ในตัวของโครงการมากขึ้นด้วยครับเรื่อง privacy security นะครับระบบความปลอดภัยนะครับต้องดีมากๆเมื่อเราเข้ามาอยู่แล้วเราต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยมากๆนะครับผมระบบความปลอดภัยของเขานะครับแล้วก็บริการทางการขายนะครับได้รับมาตรฐานจากบริษัท Plus Property จำกัดด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องระบบความปลอดภัยเลยครับทัศนวิสัยนะครับดีมากๆนะครับเพราะว่าโครงการของเขาเนี่ยเอาสายไฟนะครับลงใต้ดินหมดเลยทุกคนอาจจะไม่สังเกตเห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็นในโครงการหมู่บ้านต่างๆนะครับผมแต่ว่าที่เมคารามอินทรานะครับเก็บเรียบร้อยมากๆครับผมอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจเลือกนะครับผมโครงการเมคารามอินทรานะครับผมยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีบ้านอีกหลายๆยูนิตนะครับและที่นี่นะครับสุด Exclusive มากๆเลยนะครับมีทั้งโครงการมีแค่ทั้งหมด23ยูนิตนะครับสำหรับคนที่ต้องการความ Exclusive ความแบบว่า
privacy อะไรต่างๆ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมกับโครงการที่เป็นเหมือนกับว่า modern luxury นะครับผมซึ่งผมเนี่ยตัดสินใจนานมากกว่าจะมาเลือกโครงการที่นี่กว่าจะมาเจอที่นี่นะครับเดี๋ยวทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมมาซื้อที่นี่ใหม่ๆทุกคนจะเห็นว่าผมใช้เวลานานมากๆกับการเลือกที่โครงการนี้นะครับสวยงามมากเรียกว่าเป็นบ้านตัวจบยังได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชมบ้านของผมนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดยูทูบเบอร์ว่ะเฮ้ยฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe กดทุกอย่างที่มีที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับผมไปยาวๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปใช้ความเร็วหนะครับเพราะจริงๆแล้วผมคือประธานแข่งรถครับเจอกันครับทุกคนไปครับ